ไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายวันวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเมตาณปัจจุบันที่เป็นทีมแสงเนี่ยมันจะมีเมตาตัวอะไรที่จะมาทดแทนในอนาคตอีกบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้เจอกันมาก็น่าจะไม่กี่วันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมอยากจะพูดถึงกรณีของเมตาทีมแสงสักหน่อยหนึ่งดีกว่าเพราะว่าปัจจุบันน่ะ Meta Meta อะไร Meta ทีมแสงและทีมแสงตอนนี้สำหรับท็อปเซิร์ฟเวอร์ก็คือเล่นเหมือนกันทุกคนเลยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาบอกหน่อยละกันว่าสำหรับ Meta ในตอนนี้กับปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และมันจะมีอะไรที่มาทดแทนใหม่ๆได้บ้างในตอนนี้ Meta ปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยมันก็จะเป็น Meta ทีมแสงที่เป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม ก็จะมีตัวของเกนบุแล้วก็จะมีตัวของวิเวียนกาเบรียลหรือก็จะเป็นชิงหลงจะเป็นอาร์ทิมิสหรือจะเป็นโพไซดอนหรือจะเป็นแต่ละตัวเนี่ยที่เรามิกเพื่อพยายามเร่งประสิทธิภาพทีมแสงปัจจุบันเนี่ยให้มันดีที่สุดอยู่หลายๆคนก็ใช้โพไซดอนเอาอมตะ2-3ครั้งอะไรแบบนี้บางคนก็เน้นเพียวๆเรื่องดาเมจบางคนก็ใส่อาร์ทานิสมาใบ้มาอะไรแบบเนี้ย ก็มีหลายทีมอยู่เหมือนกันแต่แน่นอนหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นมังกรแสงเสียส่วนใหญ่นะครับที่เล่นสำหรับการ PVP Top Server หนึ่งเลยเนี่ยที่เราเล่นทีมแสงกันอยู่ณปัจจุบันเพราะมันเป็นเมตาของตัว Genbu ใช่ไหมซึ่ง Genbu เนี่ยมันจะต้องมีตัวละครอะไรบ้างที่ประกอบเมตาของมันก็จะมีตัวของมันเองบวกกับตัวของวิเวียนนะครับและบวกกับตัวของ Gabriel ซึ่งใน3ตัวนี้ทีมแสงปัจจุบันนะขาดไม่ได้เพราะว่า 1เลยที่เราใส่ Gabriel มาไม่ได้หวังดาเมจแต่อย่างใดแต่เราหวังในตัวของพรเนี่ยแสงแห่งความเมตตาให้มันกระจายแรงใจเนี่ยให้กับทีมแสงของเรา2คนซึ่งถ้าเราใส่มากกว่า2คนนะครับพรแรงใจมันก็อาจจะไปโดนที่ตัวอื่นทีนี้เราก็เลยถูกบังคับนะครับให้ใส่แสงเนี่ยเพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะครับทีนี้เราใส่ลงไปเนี่ยมันจะมีการได้รับอมตะด้วยก็คือแนบเอฟเฟกต์คุ้มกันดาเมจเนี่ยต่อเนื่องอะไรแบบเนี้ย ซึ่งในระยะเวลาของแสงนี้ก็เลยทำให้ตัวของเกนบูนั้นตายยากขึ้นใช่ไหมซึ่งกาเบรียลโยนพรนะครับไปให้กับตัวของเกนบุวิเวียนนะครับมันก็มีอมตะแล้วก็มีการเพิ่มแรงใจใช่ไหม และหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่ของตัวอื่นนะครับที่เอามาบวกกันอย่างตัวของชิงหลงเนี่ยตอนนี้มันมีอาวุธลับแล้วทำให้มันมีการมอบโล่ที่หนาขึ้นนะครับมีการคุมโล่ให้กับทั้งทีมทำให้ทีมแสงนั้นตายยากขึ้นเข้าใจปะทีนี้มันไปบวกคอมโบของวิเวียนที่ให้มอบโล่และก็ไปมอบให้กับเกนบุอีกที่หวังให้มีโล่เยอะขึ้นและแรงขึ้นเนี่ยมันก็เอามาคอมโบกันได้แล้วก็จะมีตัวของอาร์ทิมิสเนี่ย ที่เป็นตัว EX ตัวใหม่ ณ ปัจจุบันทีมแสงไม่มีทีมไหนนะครับที่ไม่ใส่ตัวของ Artemis เพราะว่ามันมีเร่งสกิลที่ค่อนข้างเยอะ เอามาเร่งให้กับตัวของ Gabriel เนี่ยได้ใช้ในส่วนของการเพิ่มแรงใจบ่อยๆด้วยนะครับ มันก็จะช่วยลดคูลดาวน์กันไปใช่ไหม แล้วตัวของ Tarot ที่ผมเล่นเหนือจากตัวของตัว Poseidon เนี่ยไม่เอาอมตะเพราะว่าเราเอามาเร่งให้กับตัว Artemis มันรีบปล่อยเลยในช่วงต้นนะครับผมเล่นเป็นแบบนี้เลยนั่นเองเนาะ ดังนั้นในทีมแสงเมตาปัจจุบันเนี่ยก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นี่แหละและมันจะมีการปรับเปลี่ยนอีกไหมพี่ในอนาคตแน่นอนนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนอีกแน่นอนแต่ทีเนี้ยมันยังคงใช้ได้อีกยาวๆเพราะว่าถ้าจะปรับเปลี่ยนสำหรับทีมแสงเลยเนี่ยสำหรับอนาคตไม่ว่าจะเป็นตัวลินเข้ามาหรือว่าจะเป็นตัวฮิโตมิที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทีมแสงได้นอกเหนือจากเกนบุอะไรแบบนี้แต่มันจะต้องรอในส่วนของตัวซุดนั่นเองนะครับสำหรับตัวซุดเนี่ยเมื่อเราใส่มานะครับบอกเลยว่าเข้าปุ๊บเนี่ยเมตาทีมแสงจะเปลี่ยนแน่นอนหนึ่งเลยคือตัวของเกนบุเนี่ยมันต้านซุดไม่ได้นะครับพอซุดมันเข้ามาเนี่ยตัวเกนบุมันจะโดนซุดหวดเลยทันทีนั่นเองและที่สำคัญเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรไว้ให้กับตัวซุดล่ะถ้าเข้ามาอยากเล่นเมตาอย่างเซิร์ฟนอก70,000,00080,000,000ค่าพลังเนี่ยมันจะต้องเตรียมยังไงถ้าเราวัดกันที่เมตาทีมหนึ่งหรือชนะกันที่ทีมหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีเลยนะครับสำหรับท็อปเนี่ยเขาจะมีตัวของ Tarot ถ้ามีอาวุธลับแล้วมันจะโยนไปให้กับตัวของตัวซุดนะครับที่มีโจมตีสูงๆของเราและบวกกับตัวของซุดเนี่ยมันจะได้รับเพิ่มพลังโจมตีนะครับในช่วงต้นเลย
พร้อมกับตัว Taros เองเนี่ยมันโยนไปปุ๊บมันจะมีอัตราคริให้600หน่วยนะครับก็ทำให้ซุดเนี่ยอัลติเมตนะครับช่วงต้นเนี่ยปล่อยเลยตู้มติดคริแน่นอนและในสกิลของซุดเนี่ยเมื่อสร้างดาเมจไปมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะไฟช็อตทำให้อัตราการต้านครินั้นลดลงโดนดาเมจคริแรงขึ้นพร้อมกับมีโอกาสที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะเป็นอัมพาตหรือก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่สามารถใช้สกิลลุกได้ ก็เลยทำให้ตัวเกนบุของเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยมันไม่ได้เฉิดฉายในทีมแสงขนาดนั้น เพราะว่าเมตาตัวของเขาเกนบุมาพร้อมกับตัวซุดแล้วซุดมันดันเก่งสามารถต้านทานเกนบุได้ ถ้าตัวเกนบุเนี่ยโดนซุดทำเป็นอัมพาตตัวเกนบุไม่สามารถไล่สกิลลุกได้เลยดังนั้นอ่ะ เมตาของนอกเราก็จะไม่ได้เห็นเขาพูดถึงตัวแบบเกนบุโอ้โหโหดอะไรขนาดนั้นถ้าเจอแสงด้วยกันนะครับยังไงก็โดนตัวของตัวซุดเนี่ยหวดได้ง่ายๆอยู่ดีนั่นเองและทีนี้เขาก็ต้องมาหาการปรับเปลี่ยนในเมื่ออะไรที่มันจะมาเสริมได้ล่ะก็ทารอสไงเอามาโยนให้กับตัวซุดให้ซุดปล่อยก่อนถ้าฝั่งเรามีทารอสเราปล่อยสกิลก่อนเนี่ยฝั่งเขาอาจจะโดนอัมพาตกันนะครับมันทำให้ฝั่งเขาต่อคอมโบไม่ได้ และถ้าเขาไม่ใส่มาเนี่ยเขามีภาษีในการปล่อยสกิลอะคือต้องรอก่อนนะครับแต่ว่าของเราไม่ต้องรอไงเราใส่ตัว Taros มาเราอันติเลยแต่เขาต้องรอระหว่างเนี่ยเขาโดนตุ้มหนึ่งเนี่ยคือดอกแรกนี่น่าจะไปหวันหลายตัวเลยนะครับดังนั้นอ่ะมันเลยต้องมีตัว Taros สำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกนั่นเองคุณผู้ชมคือถ้าสำหรับทีมแสงเราต้องรอตัวของตัวซุดนั่นเองเนาะพูดแค่นี้นะครับก็พอจะรู้ข้อมูล แล้วทีมอื่นใช้ไม่ได้เหรอพี่ใช้ได้ดิทีมมืดเดี๋ยวมีตัวเข้ามาครบๆก็โหดเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะสู้สุดไม่ได้คือมันจริงๆอะผมคิดว่ามันน่าจะเอามาสู้กับตัวของเกนบุได้นะสำหรับทีมมืดเนี่ยแต่ว่าในตอนเนี้ยที่ทีมไฟกับทีมแสงอะมันสู้ทีมมืดได้เพราะว่ามันมีของตัวซุดอยู่นะครับคือถ้าไม่มีซุดอะทีมมืดคงจะเป็นทีมที่โหดมากๆเพราะว่าถ้าตัวเข้าครบ Lilith อะไรแบบเนี้ย มันเป็นตัวที่แบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใช้เลยในส่วนของสกิลอัลติเมตเนี่ยเพราะว่าติดกันทั้งทีมอะคือแบบโดนลงโทษกันทั้งทีมดังนั้นอ่ะมันเลยอาจจะดีตรงนั้นแต่ตัวซุดนี่อะไรก็เอามันไม่อยู่ก็เลยโดนทีมไฟกับทีมแสงเนี่ยเก็บได้นั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละคุณผู้ชมและที่สำคัญนะผมอยากจะบอกเลยว่ามันจะมีโหมด Arena เนี่ยสำหรับพวกท็อปเซิร์ฟเวอร์เลยที่เขาอะนิยมปั้นทีมกันในณปัจจุบันเป็นทีมแสงเพราะว่า เนี่ยถ้าเราตั้งไว้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเขาก็มาตีเราก็จะไม่ได้รับเพชรไม่ได้รับอะไรที่มันได้ต่อวันที่เราควรจะได้สูงสุดใช่ไหมแต่ถ้าเราทำทีมเราไว้ดีแล้วเวลาเราป้องกันน่ะเขาตีเราไม่ขึ้นเขาทำยังไงก็ตีเราไม่ตายตีเราไม่แตกเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับเพชรในตรงนี้เหมือนเราทำทีมไว้ดีๆเพื่อทีมเดียวในโหมดนี้เลยก็ว่าได้ทีมมันต้องใช้3ทีมนะพี่1ทีมจะใช้อันไหนล่ะใช้อันนี้นะครับสำหรับทีมหลักๆของเราเลยนะ เพราะว่าอันดับในเซิร์ฟเวอร์สำคัญต่อทรัพยากรที่เราจะได้ในต่อวันด้วยดังนั้นนะครับนี่ก็คือความสำคัญของการทำทีมหนึ่งเหมือนกันนั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยคือแบบเขาอะพยายามตีผมนะณปัจจุบันนะผมก็พยายามดูว่าเขาจะจัดยังไงมาตีผมเขาก็พยายามตีมาเรื่อยๆนะครับผมเองเนี่ยก็คือปล่อยเขาตีมานานมากแล้วนะครับเขายังตีผมไม่เข้านะคุณผู้ชมพลังมันห่างกันล้าน2ล้านถือว่าห่างเยอะอยู่สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย พลังผมห่างเขาประมาณ2,000,000เนี่ยผมก็ยังถือว่าพลังผมอะเยอะกว่าเขายังไงก็ถือว่าแน่นกว่าเขาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะดังนั้นก็เลยอาจจะป้องกันได้ดีนะครับแต่ว่ากดสัก5ทีมมันควรจะชนะสัก1เนี่ยมันเป็นไปได้แต่เราจัดทีมไว้ดีเหมือนกันนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเขาปรับไว้ตลอดนะลองสังเกตดูเนี่ยทีมแสงมันโกงแบบเนี้ยคือแบบแสง3ตัวพอนะครับมันจะได้ปล่อยลมไปข้างหลังนะไม่ต้องใส่ตัวอื่นแล้วมันจะใส่ตัวอะไรมา คือณปัจจุบันเท่าที่ผมเห็นนะครับสำหรับคนไม่มีตัว Gabriel เนี่ยใช้ตัวอะไรแทนได้บ้างผมเห็นจะมีอยู่ตัวมันตัวหนึ่งอะซึ่งมันจะเป็นไอ้ตัวถือค้อนน่ะเอามาได้นะแต่ว่าถ้าในเรื่องการ PVP แล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับการใส่ Gabriel ใส่ Gabriel ได้ดีกว่านะแต่ Gabriel คุณผู้ชมอะต้องใส่อาวุธลับด้วยมันจะได้มีอมตะได้นั่นเองเนาะคุณผู้ชมเขาก็พยายามปรับตีอยู่นะครับนี่เห็นไหมเขาปรับทีมอีกแล้ว ลองให้ดูเนาะก็พยายามแบบป้องกันมาตลอดคือแบบเราก็สังเกตเขานะเขาจะปรับทีมยังไงมาตีเราอีกว่าดูร่มเกนบุดิจะทำตัว Talos ผมตายแล้วยังดีนะที่มันโยนโล่ไปก่อนไม่งั้นมันตุยไปแล้วโอเคนะครับเรียบร้อยจบไปเนาะ
ถ้าเราฆ่าวิเวียนกับเขาได้ก่อนนี่เขาไปต่อไม่เป็นเลยนะเกนบุไม่มีวิเวียนก็เหมือนตัวง่อยๆตัวหนึ่งอะผมพูดตรงๆเลยนะแต่ถ้าเราเอาเกนบุแล้วเอาวิเวียนลงจากหัวเกนบุไม่ได้อะบอกเลยนะครับว่างานหยาบแน่นอนทีเนี้ยพอมันสิงกันแล้วอะพยายามทำให้ดาเมจเราอะบูสต์มาเริ่มต้นเลยให้แรงให้ตัววิเวียนมันหลุดออกไปก่อนพอวิเวียนมันหลุดออกมานะครับวิเวียนก็จะตุยเห็นเปล่าหลุดออกมาแล้วตุยเหลือแต่ตัวของเกนบุ ซึ่งเกนบุไม่มีวิเวียนก็เป็นตัวง่อยๆตัวหนึ่งผมจะบอกเลยอันนี้กล้าพูดได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้นะครับเขาปรับแบบนี้เลยคุณผู้ชมซึ่งเราไม่เน้นใช้อันติกับตัวของเกนบุก่อนนะเห็นเปล่าผมใช้กับตัวของอาชิมิตก่อนเพราะว่าอาชิมิตมันใบ้ได้เพิ่มในส่วนของสกิลอันนั้นได้เหมือนกันเนาะเพิ่มเกรดอะให้มันใช้อันติกันยากๆก็ได้นะครับเหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยณปัจจุบันนะครับเมตาทีมแสงเนี่ยก็เล่นๆไปก่อนเนาะแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มาปรับเปลี่ยนได้แล้วลินเองก็ไม่ได้มาพลิกเมตาจนเปลี่ยนทีมแสงนะครับหรือทำให้ทีมแสงนั้นมันเก่งยิ่งกว่าเดิมได้ซึ่งมันก็มีแค่3ตัวนี่แหละสำหรับทีมแสงต่อให้อนาคตมันจะมีตัวมาเยอะกว่าเดิมอะคุณก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเราปั้นตัวมาเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะใช้ไหมอย่างตู้ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตัวของอะไรอะเป็นตัวของ Hitomi ซึ่งเอา Hitomi มานะครับเราจะเอาไปใส่แทนใครล่ะไปใส่แทน Gabriel เหรอตัวมันมีภาษีมากกว่า Gabriel นะแต่เอาไปใส่แทนมันก็ไม่ได้ผลทำให้ Genbu เราไม่เต็มประสิทธิภาพเข้าใจไหมแล้วถ้าเราเอาไปใส่แทนตัวอื่นในทีมเราอะเราเอาไปใส่ได้แต่ทีเนี้ยแสงมันก็จะเป็น4ตัวเลยนะครับวิเวียน Genbu แล้วก็จะมี Gabriel แล้วก็จะมีตัว Hitomi ซึ่งเวลาไป PVP มันก็สุ่มเอาว่าบัฟแรงใจเนี่ยมันจะไปให้ Hitomi หรือเปล่า แล้วก็จะไม่โดนในส่วนของตัวเกนบุเรา มันก็ทำให้เสียเปรียบลงมาในระดับหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็ลองพิจารณาดูกันดีๆแล้วกันเนาะอ่ะก็แล้วคลิปนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมาพูดถึงเรื่องเมตาทีมแสงปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ